ถ่ายทำคลิปการจุดติดของตะเกียงเจ้าพายุตาสมอนะครับของเพื่อนสมาชิกที่ส่งมาทำระบบนะครับก็เอาน้ำมันใส่ถ้วยแอลกอฮอล์แล้วก็จุดครับตะเกียงเจ้าพายุเนี่ยทำงานด้วยระบบลมนะครับก็เผาให้ท่อร้อนนะครับจะเอาให้ดีเลยก็2ถ้วยน้ำมันแอลกอฮอล์ครับจุดแล้วก็นั่งรอใจเย็นๆครับพอระบบมันร้อนเต็มที่แล้วค่อยเริ่มปั๊มนะครับน้ำมันจะได้ไม่เจิ่งในตัวตะเกียงใจเย็นๆครับรอถ้าเกิดเราจุดก่อนเนี่ยน้ำมันเนี่ยปั๊มก่อนมันก็จะมาเจิ่งที่นมหนูแล้วก็ไฟลุกท่วมหัวตะเกียงนะครับเหมือนตะเกียงมันเสียแต่ความจริงแล้วไม่ใช่ครับก็รอครับใจเย็นๆเนี่ยฮะร้อนไม่ร้อนก็ดูที่ไส้นะตัวไส้มันติดแล้วนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราปั๊มเลยก็ได้ครับแต่ไม่ต้องรีบครับรอครับให้ระบบมันสมบูรณ์เผาหลักจนสมบูรณ์ก่อนครับไม่ต้องรีบใจเย็นๆแล้วเราก็จะได้รู้ว่าระบบตะเกียงแต่ละตัวนั้นเป็นอย่างไรแอลกอฮอล์ใกล้หมดก็ใส่เข้าไปใส่เติมเข้าไปเลยอีกถ้วยหนึ่งครับแล้วรอเนี่ยน้ำมันมันลดได้ครึ่งถ้วยแล้วก็เริ่มปั๊มครับยังไม่ได้เปิดวาล์วเลยนะครับนี่ติดแล้วเนี่ยเข็มอยู่ในตำแหน่งขึ้นก็เปิดวาล์วครับ
ก็จุดพวกดำๆรอบไส้นี่ไม่ต้องกลัวนะครับการจุดตะเกียงเจ้าพายุเนี่ยเราจะดูจากที่มันผ่านไปครึ่งชั่วโมงแล้วครับเราก็ดูจากระบบนะครับให้มันเผาไปเรื่อยๆใจเย็นๆนะครับด้วยตะเกียงตัวนี้มีพ่นไฟอยู่แล้วจริงๆเราใช้พ่นไฟช่วยก็ได้ฮะด้วยให้ความร้อนมันกระจายรอบหลักวนอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็ไม่ทำเราจุดโดยวิธีปกติจะได้รู้ว่าตะเกียงมีปัญหาอะไรครับนี่ฮะพอเร่งสุดก็จะเป็นแบบนี้แต่อยากให้รอยดำเนี่ยหายไปแล้วก็ลดนะครับลดวาล์วเนี่ยให้มันเบาเพื่อจะเผาไส้ดำๆให้มันหายไปครับแล้วก็เร่งใหม่ก็เปิดให้มันทำงานปกติครับสักพักหนึ่งเวลามันติดสักพักหนึ่งไอ้ดำๆรอบไส้มันจะหายไปเองครับแต่ก็ใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆอยากให้ระบบลมสมบูรณ์แล้วก็เพิ่มลมโดยการปั๊มมาครับเนี่ยครับถ้ามันแรงไปแล้วก็ลดให้มันทำงานโดยปกติครับด้วยลมไม่ต้องให้มันแบบเร่งจนดังมากครับเนี่ยครับไฟติดเต็มลูกแล้วครับแสงหายไปแล้วครับไอตัวดำๆรอบไส้หายไปหมดแล้วครับเนี่ยครับจุดติดสมบูรณ์แล้วพอเราเพิ่มลมเข้าไปปัญหามันก็หมดแล้วเห็นไหมครับเนี่ยครับตะเกียงตัวนี้สมบูรณ์แล้วครับถ่ายคลิปแบ่งปันนะครับเรียบร้อยแล้วครับขอบคุณครับที่ติดตามคลิปจนจบ